ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาแจกเสียงเอฟเฟกต์หรือ Sound Effect นะครับเอาไว้สำหรับทำประกอบคลิปวิดีโอต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งตัว Sound Effect เสียงนะครับจะเป็นลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปให้นะครับพอเราจะเข้าไปสู่หน้าตาตัวลิงก์นะครับก็จะเป็นหน้าตาอะไรประมาณนี้เนาะก็ให้ทำการกดปุ่มสีเขียวนะครับเพื่อทำการดาวน์โหลดนะครับเสียงเอฟเฟกต์นี้ก็สามารถแตกไฟล์ทั้งในโทรศัพท์มือถือแล้วก็ในคอมนะครับสามารถเอาไปใช้ในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับแล้วก็มาทำในตัดต่อเสียงเอฟเฟกต์นะครับเพื่อเอาไปทำประกอบคลิปก็ในโทรศัพท์ก็ทำได้เช่นกันนะครับแล้วก็ทำการดาวน์โหลดเสร็จนะครับก็ทำการแตกไฟล์เลยในคอมพิวเตอร์ก็จะมีโปรแกรมแตกไฟล์แล้วเนาะก็ให้ทำการคลิกขวาแตกไฟล์ตามปกติเลยส่วนในโทรศัพท์มือถือนะครับบางรุ่นถ้าเป็น Android 6.0 แล้วก็ 7.0 นะครับมันจะแบบว่าเข้าไปในตัวแฟ้มโฟลเดอร์นะครับเราสามารถแตกไฟล์ได้เลยโดยที่ว่าไม่ต้องมีโปรแกรมนะครับไม่ต้องมีแอปแต่ถ้าใครแบบว่ามันแตกไม่ได้มันแตกไฟล์แบบว่าในตัวโปรแกรมที่ว่าเครื่องเขามีให้นะครับถ้ามันแตกไม่ได้ก็ทำการโหลดแอปตัวนี้มานะครับมันชื่ออะไรผมก็อ่านไม่ค่อยออกเนาะก็ทำการกดเข้าไปเลยก็เข้าไปนะครับก็ดาวน์โหลดโปรแกรมใน Google Play Store นะครับก็พิมพ์ชื่อตามนี้ไปเลยเนาะผมก็จะไม่เข้าไปนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเนาะก็เข้าไปปุ๊บหลังจากที่เราดาวน์โหลดมาเสร็จก็เข้าไปแฟ้มที่เราดาวน์โหลดตัวเสียง Sound Effect ไว้นะครับก็เข้าไปเลยแล้วก็กดแตกไฟล์เลยนะครับเราจะมีเสียงเอฟเฟกต์ Sound Effect มากมายเลยนะครับประมาณ200กว่าเสียงเลยนะครับที่ผมได้ทำการบีบอัดไฟล์ไว้นะครับมันก็จะมีเสียงเยอะแยะมากมายเลยเอาเสียงอะไรดีจะลองเทสดูให้นะครับกด Open เลยอะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวลองเทสไปเรื่อยนะครับก็อะไรทำนองนี้เนาะมันก็มีหลากหลายเอฟเฟกต์นะครับมีเสียง Sound Effect มากมายนะครับให้เราเลือกผมก็ได้ทำการอัพตัวนี้เข้าไปอีกนะครับแต่ว่ามีประมาณ10กว่าเสียงเนาะจะเป็นเสียงพวกอิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆนะครับจะมาลองดูนะครับอันนี้จะเป็นเสียงไฟช็อตอยู่ด้านล่างก็อะไรทำนองนี้นะครับเข้าไปดูเลยก็ประมาณนี้นะครับก็ไปทำการดาวน์โหลดมานะครับวันนี้ผมก็ได้มาแจกเสียง Sound Effect ฟรีๆเลยนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าอาจจะเป็นอย่างไรบ้างก็ติดตามรับชมด้วยนะครับอย่าลืมกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้ก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ